รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder Dream List นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางใช้ชีวิตไปตามความฝันครับเรายังคงอยู่ในการเดินทางตามความฝันเพื่อตามหาลมหายใจของโลกกันที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วครับคุณภูริได้พาเราไปสัมผัสกับความงดงามสุดแสนอลังการของภูเขาไฟคาวาอิเจียนกันไปแล้วในสัปดาห์นี้เรายังคงออกเดินทางกันต่อครับเพื่อไปยังอีกจุดหมายปลายทางต่อไปตามหาลมหายใจของโลกใบนี้กันต่อที่ภูเขาไฟโบรโมครับสวัสดีครับผู้ชมผมยังคงอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับเรายังคงอยู่ที่เกาะชวาตะวันออกครับโบรโมเนี่ยตั้งอยู่ที่ชวาตะวันออกตรงนี้นะครับเราเดินทางจากบันยูวังงิซึ่งเป็นภูเขาไฟคาวาอิเจียนในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดินทางลัดเลาะทะเลมาเรื่อยๆใช้เวลาเดินทางประมาณ8ชั่วโมงด้วยรถตู้ทรมานมากๆครับแต่ว่านอนมาตลอดเลยตื่นเช้ามาเนี่ยกะว่าจะไปเที่ยวโบรโมซะหน่อยแต่ว่าฟ้ามันปิดแบบนี้เนี่ยผมก็เลยถามไกด์บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะไปเที่ยวน้ำตกกันก่อนมีน้ำตกที่สวยงามมากๆเลยที่มีชื่อว่ามาดาคาริปุระนะครับขับรถออกไปนิดนึงนะฮะจะอยู่บริเวณนี้นะครับใกล้ๆกับโบรโมแต่ว่าคืนนี้เนี่ยจะเป็นไฮไลท์เลยเราจะต้องตื่นประมาณตี 3ครับเพื่อที่จะไปจุดชมวิวที่ชื่อว่าพินาจักันณจุดนั้นเนี่ยคนที่มาโบรโมทุกคนต้องขึ้นไปนะฮะแต่ว่าน้ำตกวันนี้ที่เราจะไปมาแถวนี้ก็ต้องไปเหมือนกันเพราะว่าเป็นไฮไลท์สำคัญไปครับเอาละครับเราออกจากโรงแรมของเรามาเนี่ยเหมือนเราผ่านเมฆหมอกลงมาเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่สูงมากๆการจะไปน้ำตกนี่เราต้องขับรถออกจากนอกหมู่บ้านออกไปนะครับลงเขาไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เหมือนเราอยู่ในเมฆเลยของข้างทางเนี่ยเราจะเห็นชาวบ้านเขาปลูกผักปลูกอะไรไปด้วยนะฮะหมู่บ้านแถวนี้เขาทำเกษตรกรรมกันครับเพราะว่าดินที่เขาใช้ปลูกเนี่ยเป็นดินที่เกิดจากเท่าธุลีของภูเขาไฟพวกดินที่เกิดจากเท่าธุลีของภูเขาไฟแล้วก็แมกมาพวกนี้จะเป็นดินที่มีสารอาหารอุดมสมบูรณ์มากๆฉะนั้นเพาะปลูกอะไรก็จะดีไปหมดผู้คนบนเกาะชวาตะวันออกแห่งนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีอาชีพเพาะปลูกครับเพราะว่าการระเบิดของภูเขาไฟในแต่ละครั้งนั้นไม่ได้สร้างหายนะเพียงแค่อย่างเดียวประโยชน์มากมายจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากภูเขาไฟระเบิดนั้นก็ยังมีอยู่เช่นกันครับอย่างเช่นดินที่เกิดจากแหล่งภูเขาไฟจะเต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆซึ่งเหมาะสมกับการเกษตรเป็นอย่างมากครับเปรียบเสมือนรางวัลจากธรรมชาติที่มอบให้กับผู้คนบนพื้นที่แห่งนี้ก็ว่าได้ครับจริงๆแล้วการขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเนี่ยก็สนุกดีนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งทางด้านการขับขี่มอเตอร์ไซค์ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายรถจะสวนกันเยอะถนนก็เล็กและเป็นทางลงเขาขึ้นเขาฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์เก่งๆผมก็แนะนำนะเพราะว่ามันดีกว่านั่งรถแน่นอนเพราะว่าปวดหัวแต่ว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมาถึงเร็วขึ้นแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์อยากจะจอดตรงไหนก็จอดอย่างที่เคยบอกไว้ก็เป็นอีกหนึ่งอารมณ์ครับแต่เดี๋ยวเรารีบเข้าไปข้างในดีกว่าที่น้ำตกมาดาการิปุระโอเคน้ำตกอันนี้นะครับเป็นน้ำตกที่สูงเป็นอันดับ2ของประเทศอินโดนีเซียเลยเขาบอกว่ามันจะเป็นรูแล้วก็น้ำตกแล้วก็ไหลลงมาตรงกลางอันนี้มหัศจรรย์มากๆเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนชุดที่ใส่เนี่ยจะต้องเป็นชุดที่เปียกได้เพราะเราจะต้องเดินลุยน้ำไปตลอดเวลา ผ
เอาละครับจากจุดที่เราจอดรถเนี่ยนะครับเพื่อจะไปน้ำตกเราจะต้องเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับแต่ว่าทางเดินเข้าไปก็ร่มรื่นมากๆฮะอยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับที่เป็นป่าดิบชื้นแล้วก็มีเป็นเหมือนลำธารน้ำตกไหลลงมาเรื่อยๆผมเชื่อว่าลำธารน้ำตกนี้น่าจะมาจากน้ำตกที่เรากำลังจะเข้าไปข้างในทางเข้าของน้ำตกมาดะกาดิปุระนะครับเราจะเจอกับรูปปั้นของท่านหนึ่งนะฮะไหว้สักหนึ่งทีครับผมท่านนี้นี่นะครับมีชื่อว่ากาจะมาดะครับเป็นเหมือนแม่ทัพใหญ่เป็นเหมือนผู้นำของอาณาจักรมาจาปาหิตของชวานะครับท่านมีความต้องการที่จะรวบรวมเกาะต่างๆในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับให้มารวมเป็นปึกแผ่นก็เลยกลายมาเป็นประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบันพอท่านเนี่ยทำการเจรจาสู้รบจนรวบรวมของทุกคนได้เนี่ยท่านก็เลยเดินทางมาที่น้ำตกแห่งนี้นะครับแล้วก็มานั่งวิปัสสนาตามตำนานเนี่ยเล่าว่าท่านได้หายวุบไปเลยชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยเชื่อกันว่าท่านเนี่ยได้หายไปกลายเป็นน้ำตกแห่งนี้ก็เลยตั้งชื่อน้ำตกแห่งนี้เนี่ยตามชื่อของท่านนะฮะนอกจากจะเป็นน้ำตกที่ยิ่งใหญ่อันดับ2แล้วเนี่ยที่นี่ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆด้วยสังเกตได้ว่าน้ำตกเนี่ยหล่นลงมาใส่หัวเราเลยเพราะเขาบอกว่ามันลื่นพอสมควรน้ำตกที่สวยงามนั้นอยู่ทางด้านในแต่เราต้องเดินทะลุไปทางนี้เลือกรับความคุ้มครองตลอดทริปด้วยการประกันภัยการเดินทาง Tune Protect จาก Air Asia ทุกครั้งสายการบิน Air Asia บินคุ้มคุณภาพครบโอ้ยเดินเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึงสักทีครับทางเข้าน้ำตกนี่ค่อนข้างไกลแต่ว่าไม่รู้สึกเหนื่อยและไม่รู้สึกเบื่อเลยเพราะว่าเราเดินเลียบกับน้ำตกเล็กๆเป็นลำธารเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆเลยผมว่าเราเดินมาสัก 200-300 เมตรแล้วนะฮะค่อยๆเดินเข้าไปกลุ่มของเราน่าจะถึงแล้วสวยงามยิ่งใหญ่มากๆนี่ขนาดมองเห็นระยะไกลๆนะครับจริงๆแล้วน้ำตกอันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะต้องเปียกครับฉะนั้นเนี่ยชุดกันฝนเนี่ยสำคัญนะครับเราต้องคุมเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์กล้องทั้งหลายมือถือต้องใส่ถุงกันน้ำให้เรียบร้อยครับไปน้ำเย็นมากๆฮะตอนนี้เรามาอยู่ใต้น้ำตกครับเราจะเดินเลาะน้ำตกแบบนี้นะฮะไปเห็นน้ำตกทางด้านบนทางด้านโน้นนะฮะสวยงามคุ้มค่ากับการเดินลุยมาน้ำตกเนี่ยหล่นลงมาใส่หัวเราเลยเราต้องเดินทะลุน้ำตกไปครับอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดหน่อยตรงนี้สวยมากๆครับมองออกไปนี่เราจะเห็นฟ้าด้านหลังแล้วก็เป็นน้ำตกหล่นลงมาใส่เราเจ๋งเลยชุ่มชื้นมากๆเรามองไปทางไหนเราจะเห็นต้นไม้เขียวไปหมดเลยเจ๋งมากๆครับตรงนี้สวยมากๆเลยอ่ะเป็นช่องเขาแล้วมีน้ำตกหล่นลงมาคุ้มค่ากับการเดินลุยเข้ามามากๆน้ำตกมาดาคาริบูรานะครับขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งสายน้ำแห่งชวาตะวันออกครับเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียโดยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านซาปีนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูเขาไฟโบรโมมากนักน้ำตกมาดาคาริบูราเป็นน้ำตกที่มีความสูงเป็นอันดับ2ของอินโดนีเซียครับสูงประมาณ200เมตรหรือว่า660ฟุตนะครับเป็นน้ำตกซ่อนอยู่ในตอนท้ายของหุบเขาลึกมีแหล่งต้นน้ำมาจากพื้นป่าเหนือน้ำตกขึ้นไปจะสวยงามขนาดไหนตามคุณปุริไปสัมผัสกันเลยครับข้างหลังของม่านน้ำตกนี่นะฮะจะเป็นถ้ำเป็นจุดที่ท่านกาจามาดาเนี่ยไปนั่งวิปัสสนาหลังจากที่รวมอาณาจักรมาจาปาหิตเป็นหนึ่งเดียวเป็นประเทศอินโดนีเซียได้แล้วท่านก็หายไปเลยหลายคนก็บอกว่าท่านเนี่ยได้กลายเป็นสายน้ำแห่งนี้ไปแล้วแต่ผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับสวยงามมากๆเลยถ้าเป็นประเทศเราเนี่ยนะฮะที่อุบลราชธานีเนี่ยก็มีน้ำตกอย่างเงี้ยที่เรียกว่าน้ำตกแสงจันทร์จะคล้ายๆกันจะเป็นช่องแล้วก็ไหลลงมาแต่ของเราเนี่ยเตี้ยกว่าที่นี่เนี่ยสูงประมาณ200 เมตรสูงเป็นอันดับ2ของประเทศอินโดนีเซียอันดับ1เนี่ยสูง210ครับ
แพ้ไปนิดเดียวอันดับ 1นี่อยู่ที่เกาะสุมาตราสวยงามอ่ะผมชอบที่นี่มากเลยเจ๋งถ้าใครมาต้องแวะมาครับใครมาโบรโมต้องมาไม่มาพลาดมากๆ ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมว่าน้ำตกมาดาคารีปูราแห่งนี้นะครับทำให้มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเรานั้นได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติได้อย่างเหลือเชื่อครับเป็นความสวยงามที่คุ้มค่าแก่การเดินทางมามากๆซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆครับเดี๋ยวเราชื่นชมบรรยากาศตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วรีบออกเดินทางครับกลับไปที่โบโมฮะเพราะว่าคืนนี้ตี 3เราต้องตื่นและออกเดินทางไปที่วิวพอยต์เพญจกันวิวระดับโลกของภูเขาไฟที่เรามาตามหาลมหายใจกันครับสนับสนุนโดย Barbecue Plazaตอนนี้เป็นเวลาตี 3นิดๆครับเราตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะออกเดินทางไปที่จุดชมวิวเพญจกันทางด้านบนครับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาที่นี่จะต้องไปที่นั่นว่าถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญภาพที่เราจะเห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคนตากล้องทุกคนที่มาโบรโมเนี่ยจะต้องขึ้นไปจุดนั้นแล้วก็ถ่ายลงมาฉะนั้นเรามาแล้วก็ต้องไปครับไปนั่งเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้นรอแสงแรกของวันกันอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่นักเดินทางต้องไปสัมผัสกับความสวยงามของภูเขาไฟโบรโมนั่นก็คือการขึ้นไปยังจุดชมวิวที่มีชื่อว่าพีนันจกันครับซึ่งที่นั่นเราสามารถเห็นวิวความยิ่งใหญ่ของกลุ่มภูเขาไฟต่างๆรอบๆบริเวณอุทยานแห่งชาติโบรโมได้แบบพาโนรามาครับโดยว่ากันว่าเมื่อแสงแรกสาดส่องมาที่ภูเขาไฟโบรโมที่ยังพวยพุ่งลมหายใจออกมานั้นจะเป็นภาพที่สวยงามน่าทึ่งที่สุดครับเอาละครับเราขึ้นมาถึงบนบริเวณจุดที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเป็นวิวที่สวยงามแล้วตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเพญจกันครับแต่ว่าเพญจกัน1จุดที่เขาขึ้นไปดูกันเนี่ยเราจะไม่ไปเพราะไกด์ของเราบอกว่าคนมันจะเยอะมากเราเลยบอกว่าให้ช่วยหาจุดที่แบบคนน้อยหน่อยเขาบอกว่าชื่อ King Kong Hill จะถึงก่อนนะฮะแต่อาจจะไม่ได้สวยเหมือนข้างบนแต่ว่าคนจะน้อยกว่าเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าเป็นยังไงครับเอาละครับเรามาถึงจุดที่เราจะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมองไปข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มภูเขาไฟตอนนี้ยังมืดอยู่อาจจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็มองเห็นเมืองที่เรานอนนะฮะตรงนี้ใกล้ๆเขาก็มีแบบเป็นเหมือนกาแฟให้เรากินด้วยเดี๋ยวเรารอดูสักนิดนึงครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะละและเมื่อท้องฟ้าเริ่มที่จะใกล้สว่างนะครับนักท่องเที่ยวในบริเวณนี้ก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้นทุกคนพยายามจับจองพื้นที่ของตัวเองเพื่อรอสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของโบรโมในยามพระอาทิตย์สาดแสงครับและเมื่อแสงอาทิตย์แรกเริ่มสาดแสงมานะครับความงดงามของโบรโมที่ยังมีลมหายใจก็เริ่มเผยโฉมความงดงามออกมาให้เราได้เห็นกันและนี่คือภาพที่งดงามที่ทุกคนรอคอยครับนั่นคือภูเขาไฟโบรโมที่อยู่ข้างล่างนั่นควันกำลังขึ้นมาณจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ 2,545 เมตรอากาศหนาวเย็นมากๆครับเราจะมองเห็นทะเลหมอกทางด้านล่างนะครับถ้าเรามาในช่วงเดือนนี้เดือนกันยาเนี่ยเราจะเห็นทะเลหมอกแบบข้างล่างเนี่ยเต็มไปหมดเลยสวยจริงๆอากาศหนาวมากๆวิวที่เห็นเนี่ย Amazing มากๆเลยคุ้มค่าครับครั้งหนึ่งในชีวิตฮะได้ขึ้นมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทะเลหมอกแล้วก็ภูเขาไฟไปพร้อมๆกันเนี่ยผมว่ามันหาได้ยากมากอ่ะสำหรับที่ไหนในโลกนี้ที่จะมีวิวแบบนี้ที่โบรโมนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในดรีมลิสต์ที่เราต้องมาตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วผมชอบมากเลยอ่ะตรงนี้เป็นเมืองที่เรานอนอยู่ฮะซึ่งอยู่ติดกับภูเขาไฟโบรโมเลยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นหน้าผานะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ใต้หมอกสวยจริงๆเลยอ่ะเขาบอกว่าการมาที่เพญจกันเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยดวงพอสมควร
วันไหนเนี่ยถ้าเผื่อฟ้าเปิดเมฆหมอกไม่มาบังมากเห็นภูเขาไฟโผล่มาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีภูเขาไฟโบรโมนั้นนะครับอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,392 เมตรครับเป็นภูเขาไฟที่เคยระเบิดแล้วแต่เวลานี้สงบอยู่นะครับและภูเขาไฟที่อยู่ติดกันนั่นก็คือภูเขาไฟบาตอกอยู่สูง 2,440 เมตรครับส่วนภูเขาไฟที่อยู่ไกลออกไปรูปทรงสวยงามเหมือนหญิงสาวนั้นเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดนั่นก็คือ 3,676 เมตรนะครับชื่อว่าภูเขาไฟเซเมรูเป็นภูเขาไฟที่ยังมีความร้อนระอุอยู่ข้างในตลอดเวลานะครับที่เห็นเป็นควันขึ้นมาก้อนใหญ่ๆอันนี้คือการปะทุของภูเขาไฟโบรโมซึ่งอยู่ทางด้านล่างแต่ทางด้านบนนู่นเราเห็นค่อยๆปล่อยขึ้นมานะฮะนั่นคือการปะทุของภูเขาไฟซีเมรุภูเขาไฟซีเมรุเนี่ยหน้าตาจะสวยมากๆเลยเพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของภูเขาไฟประเภทคอมโพสิตโคนนะฮะมีการปะทุที่รุนแรงมากๆนะครับตอนที่เขาเกิดขึ้นมาแต่ว่าตัวลาวาและแร่ธาตุเนี่ยจะหนืดทำให้เขาก่อตัวสูงขึ้นมาเป็นแบบนี้คล้ายๆกับภูเขาไฟฟูจิที่โด่งดังของประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมครับในประเทศไทยของเรานะครับก็ยังมีภูเขาไฟอยู่ในทุกภูมิภาคนะครับแต่ลักษณะของภูเขาไฟส่วนใหญ่นั้นนะครับจะเป็นลักษณะภูเขาไฟแบบโล่หรือที่เรียกกันว่าชิลวอลเคโนนะครับที่ดับสนิทแล้วส่วนภูเขาไฟที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยอยู่ในเขตจังหวัดเลยครับมีอายุราวๆ400 ล้านปีมาแล้วครับและก็มีอายุมากกว่าปล่องภูเขาไฟที่พบในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีอายุเพียง 20-30 ล้านปีเท่านั้นนะครับตอนนี้เราพยายามจะเดินขึ้นไปให้สูงกว่าจุดเมื่อกี้ครับเพื่อที่ว่าผมจะไปโบกธงชาติไทยในตำแหน่งสูงๆแล้วก็ถ่ายรูปนะครับจากจุดคิงคองนะครับเราเดินลัดเลาะบนไหล่เขาเหมือนจะเข้าป่าข้ามเขามา 2-3 ลูกเล็กๆนะครับเราจะมาพบกับมุมที่เปิดมากๆแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยมากๆตรงนี้เนี่ยผมว่าสวยกว่าทุกมุมเลยนะฮะเราจะเห็นภูเขาไฟโบรโมที่กำลังพ่นควันออกมาทางด้านนั้นนะครับนี่คือลมหายใจของพระพรหมครับภาพนี้ที่เราเห็นข้างหน้านี่มันเป็นภาพที่ Amazing มากๆเราคุ้มค่ามากๆครับที่เราเดินทางมาเอาละครับสัปดาห์หน้าครับเรายังคงอยู่ที่บริเวณโบรโมแห่งนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมลุยให้ทั่วเลยอย่างที่ได้บอกไปแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับที่พาเราบินแบบว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับ Viewfinder Dreamlist ได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับในสัปดาห์หน้านะครับคุณภูริจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยยังบริเวณปากปล่องภูเขาไฟโบรโมลมหายใจของโลกที่นั่นจะยิ่งใหญ่แค่ไหนห้ามพลาดครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการชมวิวครับจี๊ปที่นี่นะครับคันไหนที่มีแหลกหลังคาแบบนี้เนี่ยเขาสามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมานั่งบนหลังคาเพื่อชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างแบบ360องศาจริงๆได้ครับสุดยอดมากๆเลยเราใช้ม้าในการเดินขึ้นมาครับตอนนี้ใกล้จะถึงจุดที่เราจะต้องจอดม้าแล้วเสียงดังมากๆฮะเสียงดังมากๆเลยตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนบางลางอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของภาคใต้
ตอนนี้มีอายุครบ 35 ปีแล้วครับเขื่อนบางลางได้อำนวยประโยชน์แก่ประชาชนลุ่มน้ำปัตตานีโดยการผันน้ำเพื่อการเพาะปลูกลองกองเงาะที่เป็นผลไม้เศรษฐกิจการทำประมงการอุปโภคบริโภคแก่ชาวบันนังสตาเสมอมาวันนี้วันดีครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานครบรอบ 35 ปีรัฐพิธีเปิดเขื่อนบางลางที่มีกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างชุมชนและกฟผ.เขื่อนบางลางที่อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนภายในงานมีการปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อการขยายพันธุ์สัตว์น้ำให้เป็นแหล่งอาชีพของชุมชนในอนาคตและมีพิธีกรรมทางศาสนาทั้ง2ศาสนาด้วยครับตลอด 35 ปีที่ผ่านมาเขื่อนบางลางได้มีส่วนร่วมกับชุมชนยังไงบ้างครับก็ได้มีการปฏิสัมพันธ์ในการที่จะร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทั่วเขื่อนอยู่แล้วนะเช่นในเรื่องของการส่งเสริมประเพณีศาสนาวัฒนธรรมแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงปลาในกระชังก็ให้เขามีอาชีพอย่างยั่งยืนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีและสมานฉันท์ของชุมชนและเขื่อนนะครับแม้จะมีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมและศาสนาแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนครับกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย